ครับสวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำไม้ขุดล้อมยอดนิยมที่นำมาจัดสวนนะครับ3ชนิดนะครับนำมาจัดสวนณปัจจุบันนะครับผมมีต้นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับต้นที่1นะครับก็คือต้นชุมแสงนะครับปัจจุบันนักจัดสวนนะครับหลายท่านนะครับได้นำต้นชุมแสงซึ่งเป็นไม้ขุดล้อมนะครับณปัจจุบันจะนิยมขุดล้อมต้นชุมแสงนะครับที่เป็นไม้ค่อนข้างมีอายุนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณ40เซน50เซนบางทีก็ประมาณเป็น6-70เซนต้นใหญ่ๆนะครับมีลีลากิ่งก้านคดเขียวสวยงามต้นชุมแสงนะครับจะมีลักษณะใบสีเขียวเล็กๆเรียวยาวนะครับความยาวใบก็ไม่ยาวมากใบขนาดเล็กยาวประมาณ7-8 เซนประมาณนั้นขนาดของใบนะครับใบมีลักษณะสีเขียวนะครับเปลือกของต้นชุมแสงจะมีลักษณะออกสีเทาๆเข้มๆหน่อยนะครับแต่ว่าจุดเด่นณปัจจุบันไม้ขุดล้อมชนิดนี้นะครับเนื่องจากว่าส่วนหนึ่งนะครับที่เชื่อกันว่าต้นชุมแสงเป็นไม้มงคลด้วยนะครับเลยทำให้ปัจจุบันมีคนหรือเจ้าของบ้านนิยมที่จะซื้อต้นนี้มาปลูกไว้ภายในบ้านนะครับหรือสถานที่ท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟหรือว่าจะเป็นจุดพักรถเป็นร้านกาแฟในปั๊มน้ำมันต่างๆนะครับเวลาท่านไปท่านลองดูนะครับจะมีการนำไม้ขุดล้อมชนิดนี้นะครับคือต้นชุมแสงเนี่ยครับมาตกแต่งประดับสวนนะครับเพราะว่าต้นชุมแสงนะครับใบของเขานะครับจะออกดกนะครับกิ่งก้านสาขาเยอะทำให้ได้รับร่มเงาดีนะครับผมจะมีการประดับตกแต่งโดยการนำต้นชุมแสงมาปลูกเพื่อบังแสงแดดและมีการตกแต่งไม้ขนาดเล็กหรือนำต้นเฟิร์นกล้วยไม้มาผูกติดกับต้นไม้อีกทีเพื่อเพิ่มความสวยงามและมิติของสวนนะครับผมต้นชุมแสงนะครับจะออกดอกเป็นช่อขนาดเล็กสีขาวนะครับออกตามซอกใบนะครับจะออกช่วงประมาณเดือนมีนาเมษานะครับผมแต่จุดเด่นของเขาก็คือนะครับลีลาของเขานะครับบางคนบางสวนที่ล้อมมาขายนะครับโอ้โหคนต้นสวยคดเคี้ยวเป็นตะปุ่มตะปำดูแบบโอ้โหทำให้เห็นแล้วมันทำเวลาแค่ต้นไม้ต้นเดียวไปปลูกภายในสวนนะครับสามารถสร้างมิติและความสวยงามให้กับสวนได้เลยนะครับสำหรับต้นชุมแสงณปัจจุบันนะครับผมนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งชนิดนะครับของไม้ขุดล้อมที่มาแรงณปัจจุบันนะครับถ้าไปเดินดูตามสวนดังๆร้านต้นไม้ใหญ่นะครับมีทุกร้านเลยครับสำหรับต้นชุมแสงจะมีติดร้านไว้เลยนะครับเพราะว่าเป็นไม้ที่นักจัดสวนและเจ้าของบ้านนะครับนิยมนำมาปลูกกันนะครับผมผ่านไปแล้วนะครับสำหรับต้นไม้ชนิดแรกนะครับครับต้นต่อมาต้นชนิดที่2นะครับได้แก่ต้นพยอมนะครับต้นพยอมณปัจจุบันนะครับมีนักขุดล้อมต้นไม้ร้านต้นไม้นะครับได้ขุดล้อมนะครับต้นพยอมมาขายเป็นจำนวนมากนะครับผมและก็เป็นไม้ที่ค่อนข้างหายากเหมือนกันนะครับจึงมีคนนะครับนิยมที่จะนำต้นพยอมมาปลูกประดับแต่งสวนภายในบ้านนะครับลักษณะของต้นพยอมจะเป็นไม้ยืนต้นที่ผลัดใบนะครับผมนะครับเขาจะผลัดใบแต่ว่านะครับใบของเขานะครับเวลาแตกนะครับมันจะมีกิ่งก้านสาขาดกทรงพุ่มของเขานะครับจะเป็นทรงพุ่มทรงกลมนะครับบางแสงแดดให้ร่มเงาได้ดีนะครับสำหรับต้นพยอมนะครับลักษณะลำต้นของเขานะครับณปัจจุบันนะครับเขาจะขุดล้อมต้นใหญ่นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้นจะอยู่ที่ประมาณ 3-40 เซนขึ้นไปนะครับและต้นพยอมที่ต้นโตมากๆนะครับเขาบอกว่าลำต้นของต้นพยอมเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับต้นที่เก่าแก่ที่สุดนะครับสามารถนะครับโตขยายได้ถึงประมาณเป็น3 เมตรเลยนะครับมีคนไปเห็นมาแล้วนะครับต้นใหญ่นะครับและลักษณะของลำต้นพยอมนะครับมันจะเป็นต้นที่เปลือก
ของต้นพะยอมนะครับมันจะมีเสน่ห์ตรงที่มันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำแตกเป็นร่องแนวยาวนะครับทรงพุ่มจะเป็นทรงพุ่มทรงตั้งตรงนะครับส่วนใหญ่นะครับต้นพะยอมนะครับแต่ว่าจะนิยมขุดล้อมต้นที่ค่อนข้างที่จะลำต้นขนาดใหญ่นะครับจะนิยมล้อมต้นที่มีขนาดใหญ่มาวางจำหน่ายและนำมาจัดสวนนะครับผมต้นพะยอมนะครับจะสามารถเจริญเติบโตสูงได้ถึงที่ประมาณ 15-20 เมตรนะครับการออกดอกของต้นพะยอมครับจะออกเป็นช่ออยู่ที่ปลายยอดนะครับผมลักษณะดอกจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆมีกลิ่นหอมนะครับสำหรับต้นพะยอมเวลาออกดอกเขาจะออกพร้อมกันทั้งต้นเลยนะครับจะออกดอกตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาถึงกุมภานะครับผมและดอกอ่อนของต้นพะยอมนะครับว่ากันว่านะครับสามารถนำมาบริโภคได้นะครับผมเพราะมีสรรพคุณนะครับทางอาหารทางยานะครับผมแล้วก็บางคนนะครับก็นิยมนำดอกนะครับมาใส่แก้วแล้วก็กดน้ำร้อนชงดื่มนะครับผมอันนี้นะครับก็เป็นข้อมูลนะครับตามตำราที่เขาบอกมานะครับสำหรับต้นพะยอมนะครับผมถ้าใครนะครับเคยไปที่โรงพยาบาลสวนดอกนะครับเวลาต้นพะยอมออกดอกนะครับตรงที่เราไปจอดรถนะครับตึกที่จอดรถนะครับแล้วเราเดินมาหาตึกสุจิโนหรือตึกที่เราจะเดินมาตึกมหาหมอนะครับจากจุดจอดรถตรงนั้นนะครับจะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่โรงพยาบาลเขาปลูกต้นพะยอมไว้แต่ยังเป็นต้นขนาดเล็กนะครับยังไม่ใหญ่มากก็ประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางน่าจะประมาณอยู่ที่ 4-5 นิ้วเนี่ยครับบางครั้งออกดอกท่านจะเห็นนะครับดอกจะออกพร้อมกันเต็มต้นเลยนะครับดอกมีกลิ่นหอมนะครับและต้นพะยอมนะครับยังมีสรรพคุณทางยาอีกหลายชนิดนะครับและเชื่อกันว่านะครับต้นพะยอมก็ยังเป็นไม้มงคลอีกหนึ่งชนิดนะครับที่เวลาเราปลูกไว้ในบ้านแล้วเขาเชื่อกันว่านะครับอย่างชื่อเขาบอกนะครับต้นพะยอมก็คือเป็นคนที่จะมีการยินยอมผ่อนปลนอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เป็นไม้มงคลนะครับที่มีดอกกลิ่นหอมนะครับทรงพุ่มนะครับตั้งตรงทรงพุ่มทรงกลมบังแสงแดดได้ดีนะครับผมใบของเขานะครับจะมีลักษณะรูปมนลีปลายแหลมนะครับด้านหลังใบจะเห็นเส้นใบชัดเจนนะครับสำหรับต้นพะยอมนะครับสรุปแล้วนะครับต้นพะยอมนะครับก็เป็นไม้ขุดล้อมยอดนิยมณปัจจุบันอีกหนึ่งชนิดนะครับที่คนนะครับนิยมล้อมนำมาปลูกประดับตกแต่งสวนนะครับผมเสน่ห์ของเขาก็คือนอกจากจะให้ร่มเงาบังแสงแดดแล้วนะครับยังเป็นไม้ที่นะครับออกดอกกลิ่นหอมนะครับมีดอกที่กลิ่นหอมและให้ร่มเงาและมีเสน่ห์ตรงของเปลือกและสีของลำต้นของเขานะครับดูแล้วนะครับมันทำให้มิติของสวนสวยงามนะครับผมเป็นอีกหนึ่งไม้ขุดล้อมที่นิยมนำมาปลูกประดับตกแต่งสวนนะครับต้นพะยอมนะครับผมต่อมานะครับไม้ขุดล้อมยอดนิยมชนิดที่3นะครับและจะเป็นไม้ที่มีชื่อมงคลด้วยนะครับต้นนี้มีชื่อว่าต้นมั่งมีนะครับผมต้นมั่งมีนะครับเป็นไม้ขุดล้อมนะครับที่นิยมนะครับแม้กระทั่งดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงนะครับก็นิยมที่จะซื้อต้นมั่งมีนะครับนำไปปลูกที่บ้านไปจัดสวนที่บ้านหรือไปประดับตกแต่งร้านอาหารนะครับผมต้นมั่งมีนะครับมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าต้นเฉียงพระนางแอนะครับผมแต่ส่วนมากแล้วคนส่วนใหญ่จะเรียกว่าต้นมั่งมีนะครับเป็นไม้ที่มีทรงพุ่มทรงกลมนะครับผมเป็นไม้มงคลลักษณะใบมีสีเขียวนะครับใบสวยงามมากนะครับเวลาแตกกิ่งก้านแตกใบทรงพุ่มจะบังแสงแดดได้ดีนะครับทนต่อสภาพอากาศร้อนแห้งแล้งได้ดีนะครับผมณปัจจุบันนะครับนักจัดสวนจะนิยมนะครับนำต้นมั่งมีที่มีขนาดลำต้นนะครับไซส์ขนาดใหญ่นะครับประมาณเส้นผ่าศูนย์กลางลำต้นอยู่ที่ประมาณ40-80 เซนนะครับผมนำมาปลูกประดับตกแต่งสวนนะครับส่วนใหญ่ตามสวนใหญ่ๆนะครับจะขุดล้อมต้นขนาดใหญ่เลยนะครับสำหรับต้นมั่งมีเวลาไม้ขุดล้อมต้นมั่งมีเวลาเขาล้อมตอนมันแตกใบออกมาใหม่ๆตามกิ่งนะครับมันจะออกมาเป็น
เป็นพุ่มโอ้โหใบมันจะสวยมากเลยนะครับเวลาแตกออกมาใหม่ๆพร้อมกับกิ่งก้านสาขาของเขานะครับทำให้เป็นต้นไม้ที่มีลีลาดูมีเสน่ห์นะครับผมปลูกแล้วนะครับก็ทำให้เจ้าของบ้านนะครับมีความเชื่อกันว่าเป็นสิริมงคลนะครับมั่งมีเงินทองอยู่ดีมีสุขโอ้โหยิ่งนักธุรกิจหรือนักแสดงที่นะครับต้องการเขาเรียกว่าที่พึ่งทางใจนะครับปลูกแล้วนะครับทำให้จิตใจมีความสุขนะครับกับการที่นำต้นไม้มงคลชนิดนี้มาปลูกไว้ในบ้านนะครับผมสำหรับต้นมั่งมีนะครับเขาก็จะมีดอกเหมือนกันนะครับดอกเขาจะมีขนาดเล็กดอกย่อยจำนวนมากนะครับและดอกของเขาก็จะมีกลิ่นหอมด้วยนะครับก็จะออกดอกตั้งแต่ช่วงประมาณธันวาถึงกุมภาประมาณนั้นนะครับสำหรับต้นมั่งมีนะครับแต่ณปัจจุบันนี้ต้นมั่งมีเป็นต้นไม้ที่ได้รับความนิยมสำหรับนักจัดสวนแล้วก็เจ้าของบ้านนะครับหลายๆบ้านนะครับและนักจัดสวนหลายๆคนที่มีชื่อเสียงนะครับนิยมนะครับที่จะนำต้นมั่งมีนะครับหรือเชียงพระนางแอเนี่ยนะครับผมมาปลูกประดับตกแต่งสวนนะครับบริเวณบ้านหรือบริเวณสถานที่ร้านอาหารหรือสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมการนำไม้ชนิดนี้มาปลูกนะครับเนื่องจากว่าบางแสงแดดได้ดีนะครับทำให้สามารถนะครับที่จะปลูกประดับตกแต่งไม้ขนาดเล็กไม้พุ่มขนาดเล็กต่างๆบริเวณด้านล่างของต้นไม้ใหญ่ชนิดนี้นะครับทำให้เพิ่มมิติกับสวนทำให้สวนสวยงามบ้างก็ติดระบบน้ำพ่นหมอกนะครับทำเป็นส่วนชื้นด้านล่างของเงาของต้นไม้ชนิดนี้ที่ช่วยพรางแสงแดดให้นะครับผมจากที่ผมพูดมานะครับผมณปัจจุบันไม้ขุดล้อมทั้ง3ชนิดนี้นะครับได้รับความนิยมในการนำมาปลูกประดับตกแต่งสวนนะครับเนื่องจากว่าช่วยบังแสงแดดให้ร่มเงาได้ดีและเป็นไม้ขุดล้อมที่มีขนาดลำต้นที่ณปัจจุบันที่เขาขุดมาจัดสวนนะครับลำต้นที่มีลีลาสวยงามมีขนาดใหญ่นะครับผมเลยเป็นที่นิยมนะครับพร้อมกับเป็นไม้มงคลด้วยนะครับผมคลิปนี้นะครับมาแนะนำไม้ขุดล้อมยอดนิยมให้กับท่านผู้ฟังทางบ้านเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ